สวัสดีครับสวัสดีครับตึ๊ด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 ขึ้นหรือยังนะได้ยินเสียงกันไหมครับผมฮัลโหลเทสโอเคได้ยินเสียงแล้วนะครับก็อาทิตย์นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าในส่วนประกอบของยางมันมีอะไรบ้างนะครับนี่ผมก็จะมาจำแนกอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าในยางจริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่สำคัญนะครับผมก็จริงๆผมทำคลิปรีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบเข็มขัดรัดหน้ายางของยางไปนะครับเดี๋ยวผมขอจัดกล้องนิดนึงเหมือนจะมองกันไม่เห็นโอเคไม่ชัดเท่าไหร่ได้ระดับหนึ่งนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปยกเอานะครับก็ล่าสุดนะครับก็คิมทำคลิปเสร็จไปแล้วนะครับผมสำหรับ2คลิปเดี๋ยวก็น่าจะลงภายในอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการปะยางนะครับการปะยางคิมก็คือจะทำให้ดูเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ3แบบนะครับว่าการปะ3แบบเนี่ยมันมีข้อเสียยังไงบ้างแล้วก็ข้อดียังไงบ้างแบบไหนที่คิมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาโดนตะปูตำแล้วเนี่ยโดนตะปูตำแล้วไปโดนแล้วต้องควรจะปะยังไงนะครับก็จะเป็นวิธีที่คิมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอที่กำลังจะใกล้เข้าจะมาถึงนะครับแล้วก็ส่วนอีกวิดีโอหนึ่งก็คือผมจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเฮ้ยยางในไซส์เดียวกันเนี่ยความแตกต่างของหน้าสัมผัสยางเนี่ยมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับก็จะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับที่ผมมั่นใจเลยว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆครับเพราะว่าเฮ้ยมันจะได้รู้เลยว่ายางในแต่ละยี่ห้อเลย A B C D E F G เนี่ยมันแตกต่างกันไหมเมื่อเราเอาไปสัมผัสกับพื้นถนนจริงๆนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอเป็นไลฟ์สดครั้งที่7แล้วนะครับก็ผ่านมา7อาทิตย์แล้วมีวีคหนึ่งที่ผมไม่ได้อยู่นะครับก็จะหายไปอาทิตย์หนึ่งนะตอนนี้ก็คือวีคที่7แล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของส่วนประกอบของยางรถยนต์นะครับผมนี่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าวันนี้คิมก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับใกล้ๆนะครับผมคือต้องบอกงี้กันครับว่าเวลาเราผ่ายางออกมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าข้างในโครงยางจริงๆเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหาอะไรมาลองสักนิดนึงจะได้ให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดขึ้นนะครับพอดีว่าเพิ่งกลับบ้านมาเหมือนกันแล้วก็มาไลฟ์เลยวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับน่าจะไม่เป็นไรเอางี้ละลุยเลยนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโครงสร้างของยางนะครับจริงๆนะครับแต่ว่า
อันนี้คิมเอาของยางรถบรรทุกมาให้เพื่อนๆดูนะครับยางรถเก๋งเนี่ยมันก็จะลักษณะนี้แหละครับข้างในข้างนอกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับผมโอเคเรามาอธิบายเป็นในแต่ละทีละส่วนไปนะครับว่าเฮ้ยแต่ละส่วนเนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงบ้างนะครับส่วนแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นนี่ส่วนบริเวณนี้ครับตรงนี้คือเรียกว่าขอบยางครับถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆนี่อันนี้ของยางรถบรรทุกนะโอ้โหเส้นลวดนี้เรียงกันเป็นตับเลยแต่ถ้าสมมติว่ารถเก๋งเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก9 มัด 10 มัดได้นะครับที่ผมเคยทำวิดีโอไปนะครับผมนี่นะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยข้อดีของหน้าที่ของบริเวณขอบยางเนี่ยอันนี้เปรียบเสมือนเป็นล้อแม็กนะครับอันนี้เปรียบเสมือนเป็นล้อแม็กตัวนี้เนี่ยถ้ามันยิ่งแข็งแรงเนี่ยมันถูกกดทับถูกรัดกับบริเวณแม็กได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้คงการเกาะยึดติดกับตัวแม็กเนี่ยทำได้แน่นมากเท่านั้นครับแล้วไม่พอครับไอตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นตัวช่วยรับน้ำหนักอีกส่วนหนึ่งครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลายางถูกกดทับใช่ไหมครับมันก็จะถูกกดทับมาบริเวณนี้นะครับบริเวณบ่าแล้วก็บริเวณขอบยางตรงนี้มันก็จะไปกดทับบริเวณแม็กนะครับซึ่งถ้าตรงนี้ไม่แข็งแรงใช่ไหมครับมันก็อาจจะส่งผลทำให้ตรงเนี้ยบริเวณนี้การกดทับการเขาเรียกว่าการขึ้นขอบเนี่ยทำได้ไม่ดีพอนะครับและปัญหาที่เพื่อนๆเคยเจอนะเท่าที่อันนี้ที่คิมเคยเจอมาแชร์กันนะครับผมก็คือส่วนนี้ครับเวลาเพื่อนๆที่บรรทุกหนักมากๆเนี่ยแล้วเพื่อนๆมีปัญหาแตกขอบบริเวณนี้ขอบยางเลยนะกับแม็กนะครับบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่ผมบอกแล้วว่าเวลามันจะถูกกดทับตรงเนี้ยมันจะถูกกดทับตรงนี้ที่1ใช่ไหมระหว่างขอบยางกับตัวแม็กตัวฐานรองแม็กแล้วก็บริเวณตรงเนี้ยขอบยางเนี้ยถ้าเพื่อนนะจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยแตกเป็นรอยเส้นเลยถ้าเพื่อนๆเจอประสบปัญหาเนี้ยบอกได้เลยว่ายางของคุณเนี่ยรับน้ำหนักเกินไปนะครับหรือว่าลมมันอาจจะอ่อนมากเกินไปทำให้น้ำหนักมันถูกกดทับบริเวณตรงนี้ขอบยางตรงนี้มันทำให้เกิดการแตกตรงนี้นะครับและสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าตรงนี้แข็งแรงและยึดติดกับตัวแม็กได้เป็นอย่างดีเนี่ยมันจะทำให้สมรรถนะในการใช้งานเนี่ยการโยนตัวต่างๆเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นครับพูดง่ายๆการทรงตัวของยางมันจะทำได้ดีขึ้นถ้าในกรณีที่บริเวณขอบยางตรงนี้แข็งแรงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับที่คิมอยากจะพูดถึงว่าเฮ้ยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วขอบยางทำหน้าที่อะไรนะครับผมมาขยายอีกนิดนึงครับบริเวณขอบยางจริงๆเนี่ยมันมีการออกแบบหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับบางที่เนี่ยต้องบอกงี้เลยว่าใช้เส้นลวดเป็นแบบวงกลมบางที่บางแบรนด์เนี่ยใช้เส้นลวดเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งอันเนี้ยคิมไม่มีความรู้เชิงวิศวะเชิงลึกๆจริงๆนะครับว่าการที่เขาทำออกมาเนี่ยจุดประสงค์ของเขาเลยเขาต้องการความแข็งแรงใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะออกแบบมาว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันแนบสนิทกันทั้งหมดไม่มีช่องว่างของเนื้อยางเลยเนี่ยมันก็แข็งแรงระดับหนึ่งแต่เทคโนโลยีบางเทคโนโลยีก็จะบอกว่าเฮ้ยการที่เขาทำเป็นวงกลมแล้วมันมีช่องว่างระหว่างกันแล้วมีเนื้อยางเข้าไปแทรกแข็งแรงเหมือนกันอันนี้ก็ต้องไปวัดเรื่องของของทางวิศวะอีกทีหนึ่งแต่ถามว่าเฮ้ยบางแบรนด์บอกว่าเส้นลวดของเขาใช้คุณภาพดีกว่าก็แข็งแรงกว่าอันนั้นก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันไซส์ของเส้นลวดก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันเช่นกันนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือบริเวณขอบยางนะครับผมส่วนต่อมาที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของโครงยางครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวก่อนนะอาจจะไม่เห็นฝั่งนี้โทษทีนะครับนี่ครับบริเวณขอบยางเพื่อนๆเห็นไหมข
ขอบยางตรงนี้เนี่ยไม่ใช่โครงยางครับอย่างต่อมาที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของโครงยางครับโครงยางตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับนี่มันจะเป็นถ้าสมมติว่าสำหรับรถเก่งเนี่ยมันจะเป็นไนลอนแต่รถบรรทุกอ่ะมันจะเป็นเส้นลวดนะครับมันจะเป็นโครงยางนี่เห็นไหมครับเป็นโครงยางที่อยู่ข้างในสุดส่วนนี้เนี่ยมันทำหน้าที่อย่างนี้ครับมันทำหน้าที่ในการให้ตัวแล้วก็กักเก็บลมยางนะครับผมซึ่งไอโครงยางตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะครับถ้าสมมุติว่าโครงยางตัวนี้แข็งแรงนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าบริเวณแก้มยางอ่ะมีแต่โครงยางนะไม่ชัดนี่ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยบริเวณแก้มยางมันมีแต่โครงยางมันไม่มีเส้นลวดหรืออะไรรองรับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโครงยางเราแข็งแรงเนี่ยเวลาเราถูกกระแทกแก้มเวลาทุกคนอาจจะเจอปัญหาไปเบียดแก้มมายางระเบิดใช่ไหมเพราะว่าส่วนบริเวณแก้มตรงนี้มันเป็นส่วนบริเวณที่อ่อนแอที่สุดและมีแค่โครงยางอย่างเดียวที่คอยแบบโปรเทคให้มันแข็งแรงนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละมันก็เป็นปัญหาหลักๆเลยเนาะที่ทุกคนเคยเจอก็คือที่คนส่วนใหญ่เคยเจอก็คือไปเบียดแก้มมาแล้วยางมันระเบิดหรือเวลาเราไปกระแทกแก้มมาไปเบียดแก้มมาใช่ไหมครับเนื้อยางฉีกขาดพอเนื้อยางฉีกขาดเนี่ยมันอาจจะลึกเข้ามาถึงโครงยางก็เป็นไปได้แต่ถ้าแนะนำว่าถ้ามันไม่ลึกถึงโครงยางเห็นไหมครับถ้าเพื่อนสังเกตดูว่ามันจะมีเนื้อยางเหลือเยอะมากในความเป็นจริงแล้วถ้าสมมติว่ามันบิ่นไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมการันตีเลยคือว่ามันไม่ได้มีปัญหากับโครงยางแน่นอนนะครับผมมันอาจจะแค่เฉือนไปแล้วก็เนื้อยางหลุดไปบ้างอะไรเงี้ยมันมีโอกาสได้เกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าบริเวณที่มันบางที่สุดตรงเนี้ยมันก็ยังมีเนื้อยางรองรับอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยสมมติว่าใช้งานยางรถยนต์แล้วมันโดนบาดไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าเพื่อนๆเช็คง่ายๆครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเอาเหมือนเอาปากกาหรือเอาไม้ไปเขี่ยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเส้นมันถึงไนล่อนหรือมันถึงเส้นลวดข้างในแล้วเนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำว่าควรที่จะเปลี่ยนยางใหม่นะครับเพราะว่ามันกระแทกแรงแล้วไปถึงโครงยางข้างในแล้วนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกไปโครงยางตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ในการให้ตัวแล้วก็ทำความแข็งแรงกักเก็บลมยางในท้องยางนะครับผมพอมาพูดถึงในเรื่องของท้องยางนะครับในท้องยางจริงๆเนี้ยมันก็จะแบ่งได้เป็นหลายชั้นมากๆครับแต่ชั้นที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือชั้นในสุดนะครับชั้นพื้นผิวของมันชั้นพื้นผิวของมันเนี่ยอันเนี้ยเราเรียกว่าชั้นเนื้อยางเขาเรียกว่าชั้นเนื้อยางบิวทิลนะครับชั้นเนื้อยางบิวทิลตัวนี้มันมีหน้าที่คือกักเก็บลมครับสมมุติว่าเราเอาลูกโป่งเนาะลูกโป่งต้องพูดอย่างนี้เราถ้าเปรียบเทียบคือง่ายๆคือลูกโป่งเนี่ยเวลาเราใช้ไปเราเป่าลมเข้าไปสักพักใช่ไหมครับประมาณสัก5-6-7 วันมันก็ลมซึมหมดจนแบบลูกโป่งแฟบยางก็เหมือนกันครับยางก็ทำหน้าที่มันก็จะลักษณะเดียวกันลมอยู่ภายในท้องยางใช่ไหมครับผมสมมุติว่าลมอยู่ในท้องยางเสร็จปุ๊บมันก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองออกไปใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างลูกโป่งเนี้ยมันไม่มีชั้นบิวทิลข้างในเนี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะกักเก็บลมได้อยู่ได้ดีมันก็จะออกหมดแต่ว่าพอมันเป็นยางรถยนต์เนี่ยมันมีชั้นข้างในคือชั้นบิวทิลตรงเนี้ยมันจะมีหน้าที่ในการกักเก็บลมเพื่อไม่ให้คือมันจะป้องกันไม่ให้ลมซึมได้ง่ายไม่ใช่มันจะไม่ผ่าน100%ถ้าสมมติผ่าน100%แป๊บเดียวลมซึมอาทิตย์หนึ่งยางเราแบนก็แย่เลยใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วยางรถยนต์ของเราเนี่ยคือกว่ามันจะซึมออกหมดเนี่ยคือแบบเป็นเดือนกว่ามันถึงจะซึมออกหมดอะไรเงี้ยเดือน2 เดือนมันยังเพียงไม่หมดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าชั้นบิวทิลเนี่ยแหละครับเป็นชั้นที่ทำหน้าที่กักเก็บลมยางนะครับผมชั้นนี้เนี่ยสมมุติว่าพอใช้งานไปจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาถูกปะซ่อมอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเจียชั้นนี้ออกแล้วก็เอาแผ่นปะอะไรเงี้ยประทับอยู่ด้านในซึ่งอันนี้ก็โอเคนะครับเซฟไม่ได้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวคิมจะมีไอคลิปวิดีโอในเรื่องของการปะซ่อมเนี่ยก็จะอธิบายในส่วนนี้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเราควรที่จะเจียเนื้อยางบริเวณนี้ออกไม่ใช่แค่เพื่อให้มันอยู่หรอกครับแต่ว่าเพื่อที่จะกักเก็บลมด้วยนะครับไม่ใช่สิต้องบอกว่าการที่มันเจียออกเพราะว่าไอ้ชั้นบริเวณเนี้ยมันไม่สามารถยึดติดกับกาวได้ดีเขาเลยต้องเจียออกนะครับแล้วก็พอเจียออกมันก็ยิ่งมีพื้นผิวสัมผัสที่แนบเยอะขึ้นทำให้มันแนบสนิทกับตัวปะได้ดีขึ้นนะครับผม
โอเคก็แบ่งผ่านไปแล้ว2ส่วนนะครับผมก็คือขอบยางโครงยางนะครับแล้วก็ชั้นภายในท้องยางนะครับที่เรียกว่าชั้นบิวทิลนะครับเพื่อนๆถ้าสังเกตดูดีนี่เห็นไหมสมมุติว่าโครงยางตัวเนี้ยปึ๊บมันเทิร์นออกมันจะเทิร์นออกมาปึ๊บเหมือนล็อกอีกชั้นหนึ่งการที่มันล็อกแบบเนี้ยมันก็เพื่อความแข็งแรงของโครงยางคือของขอบยางเหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่ามันถูกกดทับมากๆไอตัวลวดตัวเนี้ยมันก็จะคลายออกแตกออกนะครับก็มีส่วนทำให้บริเวณขอบยางตรงนี้แตกได้เหมือนกันนะครับผมส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเขาเรียกว่าส่วนของเข็มขัดรัดหน้ายางนะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนี่อันนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับนี่เข็มขัดรัดหน้ายางถ้าในยางรถเก๋งที่ผมเคยทำไปใช่ไหมครับมันก็อยู่ประมาณทั้ง3ชั้นนะครับซึ่งเป็นมีทั้งไนลอนแล้วก็เส้นลวดนะครับผมแต่ว่าเรามาพูดถึงสมมุติว่าอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเข็มขัดรัดหน้ายางตัวเนี้ยมันจะอยู่แค่บริเวณนี้หน้ายางใช่ไหมครับซึ่งไอเข็มขัดรัดหน้ายางตัวเนี้ยมันทำหน้าที่คอยขึงครับนี่ให้ตรงเนี้ยมันตึงมันเรียบมันเกาะอยู่กับพื้นถนนตลอดเวลาครับถ้าสมมุติว่าไอตัวเนี้ยไม่มีเลยเนี่ยเวลาแก้มยางมันขยับครับหน้ายางตัวนี้มันจะขยับไปด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเรามีเข็มขัดรัดหน้ายางตัวนี้เนี่ยพอแก้มยางมันขยับใช่ไหมครับหน้ายางมันไม่ขยับไปด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำไอตัวเข็มขัดรัดหน้ายางเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยหน้ายางเนี่ยมันสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้าตลอดเวลาแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเข็มขัดรัดหน้ายางแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นมันมีความกว้างไม่เท่ากันอย่างอันเนี้ยมันมีความกว้างถึงแค่ไหนครับไม่ถึงไหล่ยางดีเห็นไหมแต่ถ้าเพื่อนๆไปดูในคลิปเนี่ยตอนนี้นะปัจจุบันนะยางรถเก๋งส่วนใหญ่มันก็จะเกือบไปถึงไหล่ยางบริเวณนี้แหละบริเวณนี้เลยซึ่งหมายความว่ายางรถเก๋งยังไงเขาคอนเซิร์นเกี่ยวกับเรื่องการสัมผัสกับพื้นถนนที่เยอะกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าสัมผัสของพื้นถนนของยางรถเก๋งถึงแม้มันเป็นไซส์เล็กแต่มันทำงานได้เต็มหน้าจริงๆนะครับซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับผมแล้วเข็มขัดรัดหน้ายางอีกหน้าที่หนึ่งของมันเนี่ยนอกจากเรื่องการขึงตึงแล้วเนี่ยมันยังช่วยอย่างนี้ครับเวลาตะปูตำใช่ไหมตะปูตำลงไปปึ้งไอตัวเข็มขัดรัดหน้ายางตัวนี้แหละมันก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งครับที่ทำให้มันอาจจะตำไม่สุดก็เป็นไปได้มีเหมือนกันตำไม่สุดแล้วก็กระเด้งออกก็มีเราอาจจะไม่เจอสมมติว่าตำไปเท่านี้ปึ๊กแล้วเจอเข็มขัดรัดหน้ายางมันตำไม่เข้ามันไซส์เล็กมากอะไรเงี้ยมันก็อาจจะกระเด็นออกก็เป็นไปได้นะครับบางมุมบางองศาแต่สมมติว่าถ้ามันทะลุเข้าไปแล้วปึ๊บนี่เราดึงตัวน็อตออกมาใช่ไหมครับข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือเข็มขัดรัดหน้ายางเนี่ยมันก็ยังทำให้โครงสร้างเนี่ยจากโครงสร้างของยางจริงเนี่ยชั้นโครงยางจริงมันมีแค่ชั้นเดียวเนาะสมมุติว่าถ้าเราโดนปะรูตามตรงนี้ปึ้งถ้าเราไม่มีเข็มขัดรัดหน้ายางเราโดนโครงสร้างอย่างเดียวแน่นอนว่าโครงสร้างมันก็จะอ่อนแอลงชำรุดใช่ไหมครับแต่พอมีเข็มขัดรัดหน้ายางมันหมายถึงว่าบริเวณนี้มันยังแข็งแรงอยู่ครับเราก็ทำการเจียแล้วก็ทำการปะซ่อมปกติไปแต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมเวลาเราไปบีควิกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะบอกว่าโอ้โหโดนปะตรงเนี้ยเขาไม่โดนทัดปูตามตรงเนี้ยเขาไม่ปะซ่อมให้ดีกว่าเพราะว่าปะยังไงก็ไม่อยู่หรือว่าปะเอาไปยังไงก็มีปัญหาอะไรเงี้ยใช่ครับจริงครับถ้าเพื่อนสังเกตดูเห็นไหมบริเวณเนื้อยางตัวนี้มันเป็นเนื้อยางเปล่าๆไงมันไม่มีความแข็งแรงมันจะเป็นแบบเดียวกับบริเวณแก้มยางครับเพราะว่าแก้มยางก็มีแค่ชั้นโครงยางชั้นเดียวสมมุติว่าโดนทะลุตะปูตำไปปุ๊บแน่นอนเลยว่าโครงยางของคุณเนี่ยเหมือนสมมุติว่าเส้นลวดมันขาดไปแล้วยังไงความแข็งแรงมันก็ยิ่งต่ำลงมากๆมันต่างกันนะสมมติว่าตรงนี้มีเข็มขัดรัดหน้ายางปักลงไปปุ๊บมันจะมีเข็มขัดรัดหน้ายางคอยขึงคอยเสริมความแข็งแรงให้มันแต่ถ้าตรงไหนมีแต่โครงยางล้วนๆ100%เนี่ยมันหมายความว่าโครงยางเส้นเนี้ยมีปัญหาแน่นอนถ้าสมมุติโดนตำเข้าไปเขาจึงไม่นิยมปะกันบริเวณไหล่หรือบริเวณแก้มครับ
ตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่มันจะทำให้ยางของคุณเนี่ยถ้าสมมติโดนปะบริเวณนี้มันไม่แข็งแรงแต่อีกประเภทหนึ่งครับก็คือทำไมเขาถึงไม่ปะตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าการปะซ่อมบริเวณตรงนี้มันมีโอกาสปะไม่อยู่เยอะครับเพราะเนื่องจากบริเวณเราพอเราใช้งานจริงๆแก้มยางตรงนี้มีการขยับตัวตลอดเวลาครับพอแก้มยางนี้มีการขยับตัวตลอดเวลาเนี่ยแผ่นปะที่อยู่ด้านในเนี่ยเราก็นึกภาพออกนะสมมติเราแปะแปะปาร์เตอร์ที่บริเวณข้อพับเราพับขึ้นพับลงพับขึ้นพับลงพับขึ้นพับลงปุ๊บไอ้ปาสเตอร์เราก็จะหลุดมันก็ฟีลเดียวกันครับพอมันขยับตัวเยอะๆแบบนี้แผ่นปะที่อยู่ด้านในมันก็มีโอกาสที่มันจะหลุดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยปะแล้วไม่ค่อยอยู่ด้วยครับบริเวณไหล่แล้วก็บริเวณแก้มนะครับส่วนต่อมาลายดอกยางนะครับผมเพื่อนๆคงมีข้อคำถามว่าลายดอกยางเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหน้าที่ยังไงบ้างลายดอกยางนะครับก็มีหน้าที่ในการตะกุยดินในการระบายน้ำในการจัดการเรื่องเสียงนะครับผมซึ่ง แล้วก็ในการยึดเกาะถนนด้วยประเภทหนึ่งนะครับผมซึ่งไอตัวนี้แหละครับมันเป็นการออกแบบในของยางแต่ละประเภทที่คิมเคยไลฟ์สดใน EP ก่อนๆนี้ก็คือถ้าเราต้องการยางแบบไหนเนี่ยเราสามารถเลือกจากลายดอกยางได้แล้วคุณก็จะได้ยางที่มันตรงกับสมรรถนะการขับขี่ของเพื่อนๆนะครับผมซึ่งถามว่าแบบนี้เราใช้ยางจริงๆแล้วพอเรารู้หมดแล้วว่ามีขอบยางมีโครงยางมีเข็มขัดรัดหน้ายางมีหน้ายางใช่ไหมพอเราใช้งานจริงๆเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยแบบนี้เราจะดูแลแล้วก็เวลาเราเกิดการมีปัญหากับยางจริงๆเนี่ยบริเวณไหนที่เราสามารถที่จะปะซ่อมได้บริเวณไหนที่เราไม่สามารถที่จะปะซ่อมได้นะครับสวัสดีครับพี่อนุชามานพครับแก้มยางมีรอยแตกแต่ไม่รั่วถ้าการสตรีมไฟฟ้าแก้มยางใช้ได้นานไหมคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสมมุติว่าเราโดนแก้มยางแต่ไม่ถึงชั้นโครงยางนะสเต็ปแรกก่อนไม่ถึงชั้นโครงยางอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าถ้าทางที่ดีนะถ้าคือวิธีแบบเซฟ100%คือคุณต้องแกะยางออกมาแล้วก็รูปบริเวณแก้มเลยครับบริเวณที่โดนแบบขูดมาถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคลื่นเหมือนแบบมีหักขึ้นมาอันเนี้ยแปลว่าโครงยางคุณก็อาจจะมีปัญหาแต่ถ้าสมมติว่าคุณโดนบาดบริเวณแก้มยางแล้วก็พอแกะข้างในแล้วมันก็ลื่นแล้วก็รูดแล้วก็เรียบเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาส่วนที่สองนะครับสมมุติว่าถ้าเฉือนโดนแก้มยางปุ๊บแต่มันลึกลงไปถึงโครงยางเลยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละมันจะเริ่มเป็นปัญหาแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่มันลึกไปถึงโครงยางแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่ามันเหมือนกับชั้นสุดท้ายแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเลยนะครับว่าเราจะตัดสินใจยังไงดีนะบางคนเพิ่งซื้อยางใหม่มาแล้วแบบโดนบาดอย่างนี้แล้วมันถึงชั้นโครงยางนะครับคิมขอบอกเลยว่าควรเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันอยู่ชั้นโครงยางแล้วถ้ามันโดนกระแทกหรือโดนเบียดอีกนิดเดียวคือยางตัวนี้จะเสียหายแน่นอนเสียหายจะง่ายมากเพื่อความปลอดภัยผมแนะนำให้เปลี่ยนเส้นใหม่นะครับอันนี้ถ้าสมมติว่ามันลึกถึงโครงยางนะครับแล้วเพื่อนถามว่าพอมันลึกถึงโครงยางแต่มันไม่รั่วเราปะสตรีมได้ไหมคือต้องบอกอย่างนี้ครับการปะสตรีมไฟฟ้าหรือสตรีมร้อนอะไรพวกนี้คือถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคถ้าสมมติว่าคุณเจอช่างที่ดีเนื้อยางของคุณก็จะไม่เสียหายนะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วแก้มยางมันปะแล้วระยะยาวมันอยู่ไหมมันต้องมองอย่างนี้ครับว่าเวลาเราปะด้วยความร้อนปะด้วยไฟฟ้ามันเนื้อยางยังไงมันแยกตัวจากแกนหลักของมันอยู่แล้วสมมติว่ายางเป็นอย่างเงี้ยสมมติเนื้อยางมันเฉือนออกไปอย่างเงี้ยแล้วเราไปเติมเนื้อยางหรือไปปะด้านในคือถ้ามันไม่รั่วซึมมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องปะข้างในมันก็คือบะด้านนอกมันก็จริงๆมันไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะถ้าผมแนะนำว่าถ้าเห็นโครงยางแล้วเปลี่ยนเถอะครับเพื่อความปลอดภัย
แล้วจริงๆบริเวณแก้มยางก็ไม่แนะนำให้ปะซ่อมอยู่แล้วครับผมถ้าใครมีคำถามช่วงระหว่างนี้ก็ถามเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้ขอบคุณครับจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรีวิวยางอีกหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับยังไงเพื่อนๆแบบติดตามกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะมีใกล้ๆเลยนะเราจะมีรีวิวยาง Continental มีรีวิวยาง Bridgestone ตัวใหม่ล่าสุดของเขานะตัว Alenza 001ผมว่านะตอนนี้มันก็คือแบบลูกค้าถามมาไม่ใช่ลูกค้าคนใน follower อะถามมาเยอะแล้วว่าเมื่อไหร่จะรีวิว Alenza 001สักทีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็ใกล้จะรีวิวแล้วนะครับรออีกนิดเดียวนะครับแต่ว่าผมไปทำการบ้านกับทางไอ้นี่มาแล้วก็คือจุดเด่นของมันก็ถือว่าดีเลยนะสำหรับคนชอบแบบสายซิ่งๆนะ Bridgestone Alenza 001ตอบโจทย์คิมบอกไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปดูคลิปเต็มอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าAlenza 001ตัวเนี้ยมันดียังไงบ้างนะครับผมพี่อนุชามานพครับพี่ใช้รถอะไรอยู่ครับปัจจุบันนี้แล้วก็ใช้ยางอะไรด้วยครับอยากรู้ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะไม่น่าจะอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงยางภายในนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโครงยางขอบยางมันก็เทคโนโลยีระดับหนึ่งนะแต่ถามว่าปัจจัยจริงๆในเรื่องเกาะถนนใช่ไหมในเรื่องเกาะถนนในเรื่องการเอ่อแรงต้านทานการหมุนเรื่องเบรกบนถนนเปียกอ่ะคือเนื้อยางเป็นปัจจัยแบบคือสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับคือในวิดีโอล่าสุดที่ผมทำตัวเรื่องหน้าสัมผัสยางอะไรเงี้ยคือมันบอกชัดเจนเลยนะว่ารูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้บ่งบอกว่ามันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยยางตัวนี้นะจะแรงต้านทานการหมุนดีนะยางตัวนี้นะจะเกาะถนนเปียกดีนะเบรกบนถนนเปียกดีนะไม่ใช่เลยนะเพราะฉะนั้นรูปลักษณ์ภายนอกคุณหมอโอ้ยร่องดอกยางร่องระบายน้ำใหญ่มากเลยโอ้โหตัวนี้ต้องเบรกบนถนนเปียกดีแน่ๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะพอไปเทสจริงๆแล้วอะไรเงี้ยพอไปแบบพิสูจน์จริงๆแล้วค่าที่ได้มันไม่ใช่นะอันนี้ผมก็เป็นส่วนของข้อมูลในวิดีโอคลิปต่อไปที่อยากจะนำเสนอเหมือนกันนะครับบางแบรนด์อะไรเงี้ยโอ้โหหน้าสัมผัสคือแบบเยอะมากเลยแต่ว่าเฮ้ยเขาบอกว่าหน้าสัมผัสเยอะแรงต้านทานการหมุนจะเยอะก็ไม่ใช่นะอ่าแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเฉลยเลยเนื้อยางไม่เป็นส่วนที่สำคัญจริงๆนะถ้าแบรนด์ไหนนะที่พูดถึงเรื่องว่าเขาพัฒนาเนื้อยางอยู่ตลอดเวลานะแบรนด์นั้นน่ะจะเป็นแบรนด์ที่ได้ยางที่มันดีขึ้นมาเรื่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นหลักนะอันนี้เป็นหลักนะแต่สมมติว่าถ้าแบรนด์บอกว่าปรับลายดอกยางเอ่อให้มันเกาะถนนเบรกดีขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นส่วนตัวช่วยส่วนหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อยางเนี่ยเป็นคีย์หลักสำคัญเลยนะของยางรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่เขาแบบว่าอะไรนะทุกๆครั้งที่เขาแบบออกยางรุ่นใหม่มาทำไมเขาต้องเปลี่ยนเนื้อยางแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่มันต้องพัฒนาแน่นอนครับอัลติส2014ใช้ยางมิชลินซะด้วย Pilot Sport 4ต้องลองใช้ Pilot Sport 5แล้วนะครับผมว่าไม่ได้น่าจะได้ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วใช่ไหมครับ Pilot Sport 4นี่ผมว่าน่าจะมี3 ปีกว่าได้แล้วถ้าสมมติว่ารอบหน้าเปลี่ยนนะครับลองดูครับมิชลิน Pilot Sport 5
ตัว Pilot Sport 5เนี่ยรีดน้ำดีขึ้นดีกว่าเดิมนะครับดีกว่า Pilot Sport 4หรือว่าจะไปลองใช้แบรนด์แบบ Bridgestone RE 004Continental MC7 ตัวนี้ก็ดีนะ Goodyear โอเคโยโกก็โอเคนะครับก็ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าไม่อยากมานั่งทดลองแล้วอ่ะก็ถ้าอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องยางอะไรเงี้ยก็เข้าไปที่ช่องของเราได้นะครับผมว่าเราก็เป็นแบบเบอร์ต้นๆจริงๆที่แบบว่าทำข้อมูลเรื่องยางตัวเนี้ยอยากได้ยางนุ่มเงียบแล้วครับใช้ยางไซส์อะไรพี่215/457ไหมถ้าใช้ยาง215/457พี่ไปเล่นตัวนี้เลยครับพี่พายมา4แพงหน่อยแต่จบเจ็บแต่จบเจ็บแต่จบนะครับพายมา4 215/457นะครับแนะนำเลย1ใช้ถ้าอยากได้รุ่นยางนุ่มเงียบก็พายมาซี่4นะครับหรือว่า V552 ก็มีนะครับก็ถือว่าเป็นยางนุ่มเงียบไปเลยนะครับตอบโจทย์แน่ๆนะครับสำหรับใช้215/457น่าจะเป็นโฉมเก่านะ215/4ไอ2อัลติสตัวนี้ขอบ17ราคาแรงไปครับเดี๋ยวผมดูให้นะว่ามีตัวไหนน่าใช้บ้างเอาจริงๆนะถ้าสมมติว่าเท่าที่ผมแบบว่าเคยเจอนะจริงๆสมมติว่าพอเราเลือกยางราคาแพงอ่ะคืออายุการใช้งานมันจะเยอะกว่าไม่พอนะครับสมรรถนะที่ดีกว่าถนนก็ดีกว่านุ่มเงียบกว่ามันเลยแบบคุ้มค่ามากกว่าหรือว่าจะเป็นตัวนี้ครับ Dunlop LM705ก็โอเคนะครับราคาไม่แรงมากมียางปีเก่าด้วยDunlop LM705นะครับมิชลินไพรมาซี่4โยโกฮาม่าแล้วก็ Dunlop LM705เนี่ย3-4ตัวนี้ผมว่าเวิร์กเลยถ้าพี่ถ้าถ้าพี่หาบัดเจ็ตได้ผมว่าลองใช้ดูครับ Goodyear Magard อีกตัวหนึ่งก็โอเคอย่าไปใช้ตัว F1 Sport นะถ้าพี่อยากได้แบบนุ่มเงียบอะไรเงี้ยครับเพราะส่วนใหญ่ไซส์เนี้ยมันเป็นยางแบบสปอร์ตไงมันก็เลยแบบเจอแต่แบบยางแบบสปอร์ตไม่ค่อยนุ่มเงียบขับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่มันก็เลยแบบพี่อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆที่ใครเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับผมอธิบายไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภายในโครงยางนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้ามีใครถ้าเพื่อนๆมีคำถามเรื่องยางถามมาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ225/458รันแฟตเอ้ยไม่ใช่ LM705มีปีเก่าไหมพี่ว่าถ้าสมมติว่าผมมานั่งไลฟ์สดขายยางปีเก่าอะไรเงี้ยมันจะขายได้ไหม LM705ไม่225/458ผมไม่มีปีเก่าแล้วครับมีแต่ปียางปีใหม่2024แล้วครับพี่ก็มีเพื่อนๆหลายกลุ่มนะที่แบบว่าอยากได้ยางปีเก่าอยู่อะไรเงี้ยมันก็คุ้มกว่าเพราะว่ามันถูกกว่าจริงๆเนาะ
แต่ถามว่ามันหายากไหมมันก็หายากขึ้นทุกๆวันนะปีเดี๋ยวนี้เพราะคือเรื่องโรงงานเขาก็อยากจะผลักดันออกตั้งแต่ปลายปีแล้วถ้ามันไม่ออกจริงๆโดยเฉพาะแบบไซส์ตลาดแบบเนี้ยมันก็ยิ่งแบบหายางยากอะปีเก่าที่แบบราคาแบบถูกๆอะไรเงี้ยครับพี่แต่ถ้าสมมติว่าพี่หาได้นี่ก็โชคดีครับยางปีเก่าตกปีเดียวนะพี่เจอเลยซื้อได้เลยนะครับถ้าเขาแบบสภาพไม่ได้เคยใช้งานนะซื้อได้เลยครับพี่สมมติยางปีเก่าเนี่ยผมดูให้นะ225458 RM 705เนี่ยอยู่เส้นละ4,000 กว่าบาท4,000 ถ้วนไม่แพงนะครับดันหลอด RM 705เส้นละ4,000 ถ้วนเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอีกถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวน่าจะสมมติว่าช่วงแบบปลายเดือนเนี่ยผมอาจปลายเดือนนี้ผมอาจจะมีแบบไลฟ์สดยางปีเก่าดีกว่าถ้าเพื่อนๆมียางไซส์ไหนเดี๋ยวผมจะไปทยอยหาให้โอเคงั้นวันนี้ก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้พุธหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับยังไงนะครับฝากนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องไทยบิดนะครับไปวิดีโอไหนก็ได้ครับฝากด้วยนะครับเราจะได้ซับถึง20,000สักทีนะครับนี่จะ19,000แล้ว19,000แล้วขาดอีกหมื่นเท่าไหร่19,900ขาดอีก100 เดียวจะครบ20,000ซับแล้วนะครับสู้สุดใจนะครับช่วงนี้ครับไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ